เรียนอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องบิน4ใบพัดสำหรับถ่ายภาพทางอากาศตามเส้นทาง GPS ผู้จัดทำ 1. นายจักรพันธ์ ไสยรัตน์ 2. นายกายสุวรรณ ภักดีบุญอาจารย์ที่ปรึกษา ผส.สัญญา ผาสุขหัวข้อในการนำเสนอ 1. ชื่อโครงงาน 2. บทคัดย่อ 3. วัตถุประสงค์โครงงาน 4. ทฤษฎีและข้อมูลที่เกี่ยวข้อง 5. ขั้นตอนการดำเนินงานและวิธีการดำเนินงาน 6. ขอบเขตโครงงาน 7. ประโยชน์ที่ได้รับ 8. อ้างอิงชื่อโครงงานเครื่องบิน4ใบพัดสำหรับถ่ายภาพทางอากาศตามเส้นทาง GPS Cone Router for Photo by GPS Tracking บทคัดย่อโครงงานนี้เป็นการนำเอาเทคโนโลยีการสร้างเครื่องบิน4ใบพัดขนาดเล็กและระบบนำทางอัตโนมัติผ่านระบบ GPS ที่มีความสามารถในการระบุตำแหน่งเพื่อนำมาใช้บอกพิกัดปัจจุบันแล้วประมวลผลในระบบควบคุมการบินโดยจะไม่บินตามเส้นทางที่กำหนดไว้โดยปัจจุบันนั้นการถ่ายภาพทางอากาศมีความจำเป็นอย่างมากทั้งด้านในการทำแผนที่และการป้องกันการก่อการร้ายกลุ่มองค์กรธุรกิจจึงได้มีแนวคิดที่จะสร้างเครื่องมือในการถ่ายภาพมุมสูงทางอากาศที่มีต้นทุนต่ำและไม่จำเป็นต้องมีนักบินเพื่อลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินที่จะเกิดขึ้นวัตถุประสงค์โครงงาน 1. เพื่อศึกษาและสร้างการทำงานเครื่องบิน4ใบพัดขนาดเล็ก 2. เพื่อสร้างระบบควบคุมการบินอัตโนมัติด้วยอุปกรณ์ GPS 3. เพื่อสร้างอุปกรณ์ที่ช่วยในการถ่ายภาพมุมสูงที่มีขนาดเล็กและใช้งานได้ง่าย 4. เพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์ที่สามารถตั้งโปรแกรมถ่ายภาพได้ตามพิกัด Latitude Longitude ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าได้ทฤษฎีและข้อมูลที่เกี่ยวข้อง 1. ระบบ GPS 1.1 ความหมายของ GPS 1.2 คุณลักษณะบางประการของดาวเทียม 1.3 การโคจรของดวงดาวเทียม 1.4 องค์ประกอบของ GPS 1.5 ข้อดีและข้อเสียของระบบ GPS 1.6 ตัวอย่างการนำ GPS มาประยุกต์การใช้งานทฤษฎีข้อมูลที่เกี่ยวข้อง 2. ทฤษฎีเบื้องต้นของเครื่องบิน4ใบพัด 2.1 ความหมายของเครื่องบิน4ใบพัด 2.2 หลักการทำงาน 2.3 ความแตกต่างระหว่างเครื่องบิน4ใบพัดและเครื่องบินแบบปีกตายระบบ GPS หรือ Global Positioning System มีชื่อเรียกในภาษาไทยว่าระบบกำหนดตำแหน่งบนโลกซึ่งกำหนดโดยคณะกรรมการบัญญัติศัพท์เทคโนโลยีสารสนเทศราชบัณฑิตสถานเมื่อเดือนพฤษภาคม 2541 มีชื่อของระบบว่า NAVSTAR ซึ่งย่อมาจาก Navigation Satellite Timing and Ranking คุณลักษณะบางประการของดาวเทียมชื่อ NAVSTAR บริษัทที่ผลิต Rockwell International น้ำหนัก 930 กิโลกรัมวงโคจร 12 ชั่วโมงต่อรอบขนาด 5.1 เมตร
ความเร็วในการโคจร 4 กิโลเมตรต่อเซก สัญญาณที่ส่ง 1,575.42 เมกะเฮิรตซ์ถึง 1,227.60 เมกะเฮิรตซ์อายุการใช้งานประมาณ 8 ปี การโคจรของดาวเทียมแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะดังนี้ 1. วงโคจรระยะต่ำ 2. วงโคจรระยะปานกลาง 3. วงโคจรประจำที่ องค์ประกอบของ GPS ระบบ GPS สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 องค์ประกอบใหญ่ๆ คือ 1. ส่วนอวกาศ ประกอบด้วยเครือข่ายดาวเทียมหลัก 3 ค่าย คือ อเมริกา รัสเซีย ยุโรป ของอเมริกาชื่อ NavStar มีดาวเทียม 28 ดวง ใช้งานจริง 24 ดวง อีก 4 ดวงเป็นตัวสำรอง บริหารงานโดย Department of Defense มีรัศมีวงโคจรจากพื้นโลก 2162.81 กิโลเมตร หรือ 12,600 ไมล์ ดาวเทียมแต่ละดวงใช้เวลาในการโคจรรอบโลก 12 ชั่วโมง ของยุโรปชื่อ Galileo มี 27 ดวง บริหารงานโดย ESA จะพร้อมใช้งานในปี 2008 ของรัสเซียชื่อ GLONASS หรือ Global Navigation Satellite บริหารโดยบริษัทรัสเซีย VKS ส่วนที่ 2. สถานีควบคุมภาคพื้นดิน สถานีที่ทำการควบคุมดาวเทียมจะมีอยู่ 5 แห่ง คือ 1. สถานีหลักที่โคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกา 2. สถานีบนเกาะ Ascension ประเทศอังกฤษ 3. สถานีนิโคล กาเซีย กลางมหาสมุทรอินเดีย 4. สถานีกวาจาริน สาธารณรัฐหมู่เกาะมาร์แชลล์ 5. สถานีฮาวาย รัฐฮาวาย 3. ส่วนผู้ใช้งาน ประกอบไปด้วย 2 ส่วนคือ 1. ส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางการทหาร 2. ส่วนพลเรือน ซึ่งทางพลเรือนจะได้รับสัญญาณฟรี แต่ผู้ใช้จะต้องหาซื้อการรับและเครื่องรับด้วยตนเอง องค์ประกอบของ GPS องค์ประกอบของ GPS มีหลักการทำงานดังนี้ 1. สถานีควบคุมหลักที่ USA จะส่งสัญญาณไปควบคุมดาวเทียมที่อยู่ในอวกาศให้บินไปตามวงโคจรที่กำหนดไว้ และจะส่งสัญญาณมายังโลก และเครื่องรับสัญญาณจะเป็นตัวรับสัญญาณจากดาวเทียมที่ถูกส่งออกมาจากดาวเทียม และประมวลผลออกมาเป็นค่า latitude longitude นโยบายการให้บริการ GPS รัฐบาลสหรัฐ ด้านการทหาร 1. ใช้ในการทหารเป็นหลัก 2. ข้อมูลมีการเข้ารหัสเฉพาะ ผู้ที่มีเครื่องถอดรหัสจะสามารถใช้งานได้ 3. ความถูกต้องของพิกัดคือ 22 เมตร ในแนวราบ และ 22.7 เมตร ในแนวดิ่ง ด้านพลเรือน 1. ใช้ในกิจการพลเรือนเป็นหลัก 2.
ความถูกต้องลดลงเนื่องจาก Selective Availability หรือ SA 3. ความถูกต้องของพิกัดคือ 100 เมตรในแนวราบและ 156 เมตรในแนวดิ่งข้อดีของระบบ GPS 1. รู้ทุกเส้นทางที่รถไปมา รวมถึงวัน เวลา ความเร็ว ทิศทาง ระยะทางทั้งหมด 2. ใช้ได้ทั้งการคมนาคมทางบก ทางน้ำ หรือในอวกาศ 3. ประหยัดค่าใช้จ่ายและค่าน้ำมัน เพิ่มเที่ยวขนส่งงานโดยไม่เพิ่มจำนวนรถ 4. ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน 5. ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกเลยในการใช้งาน และสามารถบันทึกข้อมูลได้สูงถึง 13,000 ครั้งต่อวัน ซึ่งระบบเรียลไทม์ทำไม่ได้ 6. เป็นเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจได้ดี ประโยชน์ที่ได้รับจากระบบติดตามยานพาหนะ ข้อเสียของระบบ GPS เครื่องรับสัญญาณบางประเภทราคาแพง 2. รางถ่านบางประเภทอาจมีปัญหา ถ้ามีการเคลื่อนที่อาจดับได้ง่าย แต่สามารถแก้ไขได้โดยการโมรางถ่านใหม่ 3. อาจเกิดที่ดาวเทียม Check Error อาจเกิดจากวงโคจรคลาดเคลื่อนเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ อาจเกิดจากความคลาดเคลื่อนของนาฬิกาเพียงเล็กน้อยจะทำให้การคำนวณระยะทางผิดพลาดได้มากเนื่องจากดาวเทียมอยู่สูงมาก ตัวอย่างการนำ GPS มาประยุกต์ใช้งาน 1. ระบบนำร่อง 2. ระบบติดตามยานพาหนะ 3. การสำรวจพื้นที่ 4. การทำแผนที่ 2. ทฤษฎีเบื้องต้นเครื่องบิน4 ใบพัด Cruise Rotor เครื่องบินที่สามารถเคลื่อนที่ได้ 3 แนวเกณฑ์โดยที่มี 4 ใบพัดวางพาดกันเป็นกากบาท โดยใบพัดทั้ง 4 นั้นจะเป็นอิสระต่อกัน และมีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวน้อยกว่าเฮลิคอปเตอร์ หลักการทำงาน 1. Hovering หรือการลอยตัวเฉยๆทำได้โดยควบคุมให้ความเร็วใบพัดทั้ง 4 มีความเร็วเท่ากันเพื่อสร้างแรงบิด และหักล้างแรงบิดจากรูปจะเห็นว่าใบพัดจะหมุนกันคนละทิศทาง ใบพัดหน้าหลังจะหมุนตามเข็ม และใบพัดซ้ายขวาจะหมุนสวนเข็ม 2. Throttle คันเร่งความเร็วให้เครื่องบินบินขึ้นสูงลง ดูจากรูปใบพัดทั้ง 4 ใบจะต้องเพิ่มความเร็วทุกใบพัดที่เท่ากันทำให้เครื่องบินลอยตัวขึ้นได้ 3. Roll เอียงตัวซ้ายขวาดูจากรูปใบพัดหน้าหลังจะให้ความเร็วเท่าเดิมแต่ความเร็วใบพัดซ้ายจะหมุนเร็วขึ้นทิศทางนี้จะยกตัวใบพัดขวาจึงช้าลงทิศทางนี้จึงตกลงจึงทำให้เกิดการเอียงตัวไปทางขวาได้ส่วนเอียงซ้ายก็ใช้วิธีคล้ายกัน 4. Pitch เอียงหน้าและหลังอันนี้คล้ายๆกับโรแต่เปลี่ยนเป็นใบพัดซ้ายขวาจะความเร็วคงที่แต่ความเร็วใบพัดหลังจะหมุนเร็วขึ้นทางหลังจะยกใบพัดหน้าจะหมุนช้ากว่าทางหน้าจึงทำให้เครื่องบินเอียงไปทางหน้า 5. ยาวหรือการหมุนตัวอันนี้ง่ายๆให้ความเร็วใบพัดหน้าหลังมากกว่าความเร็วใบพัดซ้ายขวาเพื่อให้แรงบิดด้านซ้ายหรือขวามากกว่าจึงทำให้เครื่องบินหมุนตัวได้ความแตกต่าง
ระหว่างเครื่องบิน4ใบพัดและแบบปีกใต้ 1. แสดงการขึ้นบินไต่ระดับของเครื่องบิน4ใบพัดและเครื่องบินแบบปีกใต้ 2. รูปแสดงการลงจอดการลดระดับของเครื่องบินแบบ4ใบพัดและแบบปีกใต้ 3. รูปแสดงการเคลื่อนที่ของเครื่องบินแบบ4ใบพัดและเครื่องบินแบบปีกใต้ 4. รูปแบบการหมุนตัวของเครื่องบิน4ใบพัดและแบบปีกใต้ 5. รูปแสดงการเปลี่ยนทิศทางเครื่องบินแบบ4ใบพัดและแบบปีกใต้ 5. ขั้นตอนการดำเนินงานและวิธีการใช้งาน ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. กำหนดขั้นตอนทำโครงการ 2. รวบรวมข้อมูลศึกษารายละเอียดโครงงาน 3. ออกแบบโครงสร้างตัวเครื่องบิน 4. จัดซื้อจัดเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินงาน 5. ประกอบอุปกรณ์และพร้อมทดสอบ 6. ประกอบและทดสอบการทำงานของตัวเครื่องบิน 7. ติดตั้งระบบอัตโนมัติและระบบควบคุม 8. ติดตั้งระบบหลีกสิ่งกีดขวางและอุปกรณ์นำทาง 9. ทดสอบระบบนำทางและบันทึกการถ่ายภาพ 10. เขียนและทดสอบโปรแกรมตั้งค่าการบิน 11. ทดสอบการทำงานโดยรวมทั้งหมด 12. รวบรวมข้อมูลจัดทำรูปเล่มปริญญานิพนธ์ 6. ขอบเขตโครงงานปริญญานิพนธ์ 1. สามารถสร้างเครื่องบิน4ใบพัดที่สามารถขึ้นลงและเคลื่อนที่ได้ทั้งแนวราบและแนวดิ่งในระยะไม่เกิน800เมตรและมีความสูงไม่เกิน30เมตร 2. ทำการบินอัตโนมัติภายใต้ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าในโปรแกรมควบคุมการบินที่ได้มีการกำหนดจุดเอาไว้แล้ว 3. สามารถลงจอดเองได้อัตโนมัติในแนวดิ่งมีการระบุจุดในการลงจอดไว้ล่วงหน้าหากไม่มีการระบุตำแหน่งลงจอดเครื่องบินจะมายังตำแหน่งเริ่มต้น 4. มีอุปกรณ์ตรวจสอบระบบแบตเตอรี่พร้อมทั้งมีระบบตรวจสอบพิกัดการบินเพื่อป้องกันการบินที่อยู่นอกเหนือความสามารถของเครื่องบิน 5. สามารถบันทึกภาพวิดีโอเป็นภาพถ่ายจากมุมสูงผ่านเครือข่าย Wi-Fi 7. ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้หุ่นยนต์ต้นแบบอากาศยาน4ใบพัดขนาดเล็กสามารถบินขึ้นลงจอดและบินไปยังพิกัดจุดหมายได้แบบอัตโนมัติ 2. สามารถบินขึ้นไปถ่ายภาพนิ่งได้อัตโนมัติ 3. เพิ่มความสะดวกและประสิทธิภาพในการถ่ายภาพทางอากาศแบบอัตโนมัติ 4. ได้องค์ความรู้จากการศึกษาระบบ GPS และระบบควบคุมของเครื่องบิน4ใบพัดอ้างอิงกลุ่มของกับผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ